กราบนมัสการพระภิกษุสามเณรทุกรูปด้วยความเคารพอย่างยิ่งเจ้าค่ะสวัสดีญาติธรรมท่านผู้มีศีลทุกคนทุกท่านนะคะสาธุค่ะค่ะเสียงธรรมจากพระไตรปิฎกนะคะย้ายจากเวลา 18 นาฬิกามาเป็นช่วงเวลาหลังถวายภัตตาหารพระภิกษุช่วง 9 โมงโดยประมาณนะคะวันนี้ที่สำนักเนี่ยก็เป็นคอร์สอานาปานสติวันแรกระหว่างที่รอผู้มาเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมนะคะอาจารย์ก็ออกอากาศรอไปก่อนค่ะเห็นว่าตรงนี้อาจจะเป็นธรรมชั้นลึกผู้ที่ฟังนะคะถ้ายังไม่ถึงก็ไม่ต้องข้องใจนะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็กดทักทายอาจารย์ได้นะคะท่านใดที่ไปถึงตรงนี้แล้วก็จะเข้าใจอย่างเช่นเมื่อวานนะคะก็ได้มีพระภิกษุที่ท่านอยู่ในป่าเป็นปกติแล้วท่านคงจะถึงสภาวะตรงนั้นพออาจารย์ออกอากาศท่านก็บอกว่าพิจารณาตามได้เลยเห็นไหมคะฉะนั้นในพระไตรปิฎกเนี่ยเล่มที่อาจารย์ออกเนี่ยผู้ที่เข้าถึงสภาพธรรมเนี่ยจะอ่านออกแล้วก็เข้าใจนะคะคืออ่านออกของอาจารย์นี่ไม่ใช่ว่าทุกคนที่เรียนมาอ่านหนังสือไม่ออกก็อ่านออกค่ะแต่อ่านออกนี่หมายความว่าเข้าใจธรรมชั้นลึกนะคะที่ยิ่งณตรงจุดนี้ได้ทุกคนสามารถเข้าใจได้นะคะถ้าหากว่าเราปฏิบัติจนเข้าถึงตรงจุดนั้นฉะนั้นเนี่ยนะคะการปฏิบัติและเข้าถึงธรรมที่เป็นปฏิเวทเนี่ยมีอยู่จริงนะคะสวัสดีท่านอาจารย์พีรวัตรนะคะที่เข้ามาทักทายขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายนะคะพี่ไก่ด้วยสาธุค่ะคุณแดงเลิศรักทรงผลสาธุค่ะนะคะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะท่านใดที่เข้ามาเขียนทักทายอาจารย์ไว้เลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์ออกอากาศเสร็จเดี๋ยวอาจารย์จะไปอ่านดูว่ามีลูกศิษย์คนไหนทักทายอาจารย์บ้างค่ะถ้าไม่ทักทายแล้วจะทำยังไงเนี่ยธัญรัตน์ค่ะเพื่อให้เวลากระชับขึ้นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวใกล้เวลาที่จะปฐมนิเทศผู้ที่เข้าอบรมคอร์สอานาแล้วอาจารย์อ่านพระไตรปิฎกก่อนแล้วกันนะคะพระโยคาวจรพิจารณาเห็นรูปนิมิตโดยความเป็นภัยมีจิตน้อมไปในนิพพานอันไม่มีรูปนิมิตถูกต้องแล้วย่อมเห็นความเสื่อมในวิหารธรรมนี้ชื่อว่าอนิมิตตวิหารพิจารณาเห็นตัณหาอันเป็นที่ตั้งแห่งรูปโดยความเป็นภัยมีจิตน้อมไปในนิพพานอันไม่มีที่ตั้งถูกต้องแล้วย่อมเห็นความเสื่อมไปวิหารธรรมนี้ชื่อว่าอัปปนิหิตวิหารพิจารณาเห็นความถือมั่นว่ารูปโดยความเป็นภัยมีจิตน้อมไปในนิพพานอันว่างเปล่าถูกต้องแล้วย่อมเห็นความเสื่อมไปวิหารธรรมนี้ชื่อว่าสุญญตวิหารพระโยคาวจรพิจารณาเห็นรูปนิมิตโดยความเป็นภัยมีจิตน้อมไปในนิพพานอันไม่มีนิมิตเพิกเฉยความเป็นไปแล้วคำนึงถึงนิพพานอันเป็นที่ดับไม่มีนิมิตแล้วย่อมเข้าสมาบัตินี้ชื่อว่าอนิมิตตสมาบัติพิจารณาเห็นตัณหาอันเป็นที่ตั้งแห่งรูปโดยความเป็นภัยมีจิตน้อมไปในนิพพานอันไม่มีที่ตั้งเพิกเฉยความเป็นไปแล้วคำนึงถึงนิพพานอันเป็นที่ดับไม่มีที่ตั้งแล้วย่อมเข้าสมาบัตินี้ชื่อว่าอัปปนิหิตสมาบัติพิจารณาเห็นความถือมั่นว่ารูปโดยความเป็นภัยมีจิตน้อมไปในนิพพานอันว่างเปล่าเพิกเฉยความเป็นไปแล้วคำนึงถึงนิพพานอันเป็นที่ดับว่างเปล่าแล้วย่อมเข้าสมาบัตินี้ชื่อว่าสุญญตสมาบัติในตรงนี้นะคะแค่2 หัวข้อก่อนเนาะ2 หัวข้อเนี่ยเพื่อให้เข้าใจเวลาที่ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยค่ะเข้าไปเห็นกายปัสสัทธิคือกายนิ่งสงบเฉยไม่รู้เรื่องนะคะในเวลานั้นก็พิจารณาเห็นความเสื่อมความสิ้นความสลายไปของรูปขันธ์จนเกิดความเข้าใจว่าร่างกายคือรูปขันธ์นี้ไม่ใช่เรานะคะไม่ใช่เราจนถอนความเป็นเรานะคะถอนความเป็นเราถอนอาลัยจากร่างกายว่าเป็นของเราเพราะเข้าใจแล้วเห็นความจริงแล้วว่า
1มันนั่งเฉยณปัจจุบันนี้มันระบุแล้วว่าไม่ใช่เรา2ความเห็นที่เห็นรูปนะตอนนั้นก็เห็นไปในญาณอนาคตว่าไม่นานมันก็จะต้องเสื่อมสิ้นสลายไปแล้วก็ตายนะตอนนั้นชื่อว่ามรณานุสติหรือระบบปฏิจจสมุปบาทนะคะในฝ่ายปฏิโลมคือมรณะกำลังปรากฏตอนนั้นเนี่ยถ้าท่านจะเข้าสู่ความเป็นพระอริยพระโสดาบันนะคะก็พิจารณาความตายของรูปนั้นสลับกันกับร่างกายที่เป็นนะคะที่แข็งทื่อเหมือนท่อนไม้ท่อนฟืนไม่รู้เรื่องตอนนั้นสลับกันไปทีนี้พอสลับพิจารณาอยู่งั้นก็เห็นภัยนะคะเรียกว่าพระโยกาวจรเนี่ยค่ะผู้ปฏิบัติธรรมพระโยกาวจรนี้คือผู้นะคะประพฤตินะจระตัวนี้แปลว่าประพฤติเพื่อไม่ให้ถูกโยคะคล้องไว้ในโลกในภพนะคะก็เห็นภัยว่าเนี่ยถ้าโลกทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่ถ้าโลกทั้งหลายหรอกชาวโลกทั้งหลายที่ไม่ใช่พระอริยะพากันหลงผิดติดข้องอยู่ในรูปขันธ์ที่เน่าที่เปื่อยที่สลายที่ไม่ใช่ตัวตนแบบนี้ในเวลาที่พระนะคะโยคาวจรผู้กำลังอยู่ในมรรคเนี่ยเห็นรูปแบบนี้เห็นรูปนิมิตอย่างนี้ที่เสื่อมสิ้นสลายไปอย่างนี้และเห็นความจริงของรูปแบบนี้เรียกว่าเห็นอริยสัจจะคือรูปขันธ์ที่เป็นทุกข์อย่างเงี้ยก็เห็นว่ามันเป็นภัยมากๆเลยตราบใดที่รูปนี้ยังมีอยู่มันเป็นภัยมากๆเลยนะคะอย่างนี้เรียกว่าเห็นโดยความเป็นภัยก็มีจิตน้อมไปนิพพานมีจิตน้อมไปนิพพานคือแสวงหานะคะแสวงหาสถานที่ที่ไม่ต้องมีร่างกายคือมีรูปอีกฉะนั้นในตรงนี้นะคะพระไตรปิฎกจึงเขียนไว้ว่ามีจิตน้อมไปในนิพพานอันไม่มีรูปนิมิตถูกต้องแล้วฉะนั้นในขณะที่น้อมจิตไปในตรงนั้นนะคะก็เห็นยิ่งพิจารณารูปยิ่งขึ้นไปเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยเข็ดหลาบไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้อีกก็เลยเห็นความเสื่อมไปสิ้นไปนะคะของรูปในวิหารธรรมนี้ลักษณะอย่างนี้ชื่อว่าอนิมิตตวิหารหมายความว่าต้องมองเห็นร่างกายนั้นไม่ใช่เราอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นจะมองเห็นว่าร่างกายนี้รูปขันธ์นี้ไม่ใช่เราเนี่ยก็จะต้องมองเห็นความเสื่อมความสิ้นสลายไปอย่างเมื่อเช้าเนี่ยตั้งแต่เช้าอาจารย์ก็เข้าสู่อนิมิตตวิหารก็คืออาจารย์เพ่งมาที่ตาก็ไม่ใช่ของเราเพราะมันเปื่อยเพ่งมาที่หูที่จมูกที่กายนะคะก็เห็นกายนิ่งเฉยเห็นนะเห็นกายนิ่งเฉยกายปัสสัทธิกายเสื่อมสิ้นสลายไปไม่ใช่เราฉะนั้นพอเห็นว่าร่างกายตรงนี้ไม่ใช่เรามันก็เห็นสภาพธรรมทุกอย่างเป็นของว่างเปล่าลักษณะอย่างนั้นเนี่ยพอเห็นสภาพธรรมเป็นของว่างเปล่าก็ไม่มีความยึดมั่นเรียกว่าอนิมิตตวิหารเห็นไหมคะแม้กายจะปรากฏอยู่แต่การเห็นกายนั้นกลับเห็นว่ามันว่างเปล่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนและไม่ใช่เราฉะนั้นพอพิจารณาอย่างนี้นะคะเนี่ยในพระไตรปิฎกระบุว่าพิจารณาเห็นตัณหาอันเป็นที่ตั้งแห่งรูปโดยความเป็นภัยพอเราเห็นร่างกายเนี่ยนะคะว่างเปล่าจากความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเป็นเราแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นตัณหาที่เกิดขึ้นในจิตของบุคคลผู้ยังมีตัณหาอยู่เพราะเข้าใจผิดว่าร่างกายเป็นเราแล้วก็จะระมัดระวังจิตของตนเองไม่ให้มีตัณหากับรูปขันธ์ตัวนี้ฉะนั้นเนี่ยพิจารณาเห็นตัณหาอย่างนี้นะคะอันเป็นที่ตั้งอยู่แห่งรูปโดยความเป็นภัยมีจิตน้อมไปในนิพพานอันไม่มีที่ตั้งถูกต้องแล้วย่อมเห็นความเสื่อมไปวิหารธรรมนี้ชื่อว่าอัปปนิหิตวิหารฉะนั้นเนี่ยพอพิจารณาเห็นว่าร่างกายมันไม่ใช่เรามันว่างเปล่าตาก็ไม่ใช่เราพอเพ่งไปที่ตาไม่ใช่เราจิตก็ตั้งมั่นเห็นไหมคะพอเพ่งไปที่หูว่าไม่ใช่เราจิตก็ตั้งมั่นอาการที่จิตตั้งมั่นนั้นแหละเรียกว่าอัปปนิหิตวิหารธรรมเห็นไหมคะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นจิตตั้งมั่นณตรงนี้จะทำจิตให้ตั้งมั่นณตรงนี้ได้ก็ต้องเห็นความเสื่อมไปสิ้นไปของร่างกายนี้อยู่ตลอดแล้วก็เห็นว่ามันไม่ใช่เราต้องเห็นสัจจะความจริงอย่างนี้พอเห็นสัจจะความจริงอย่างนี้ว่ามันไม่ใช่เราอย่างนี้จิตก็จะตั้งมั่นเห็นไหมคะจิตก็จะตั้งมั่นแล้วเวลาจิตตั้งมั่นนั้นก็ต้อง
ตั้งมั่นอยู่กับอะไรอยู่กับธรรมที่ไม่ใช่เราคือความว่างเปล่าของสภาวะที่ไม่เข้าไปยึดฉะนั้นเนี่ยพอเห็นจิตตั้งมั่นอย่างนั้นนะคะพระไตรปิฎกระบุไว้ว่าพิจารณาเห็นความถือมั่นว่ารูปโดยความเป็นภัยฉะนั้นก็จะเห็นนะคะขณะที่จิตตั้งมั่นอยู่เนี่ยก็จะเห็นพฤติกรรมของจิตนะคะของจิตเดิมหรือว่าจิตต่างๆของบุคคลผู้ไม่ได้ฝึกนะคะว่าเนี่ยมีภัยเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขาเหล่านั้นเพราะพวกเขาเหล่านั้นเข้าไปยึดรูปเห็นไหมคะเข้าไปยึดรูปว่าเป็นเขาว่าเป็นเราว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลก็เลยเป็นภัยเพราะว่าจะทำให้เขามีรูปร่างกายอีกและเกิดอีกนะคะฉะนั้นในขณะที่เขานะคะยึดรูปอยู่อย่างนั้นในภาวะที่ผู้ปฏิบัติเนี่ยเข้าอยู่กับจิตตั้งมั่นและเห็นว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลนะก็จะเห็นภัยของรูปอยู่อย่างนี้นะคะถ้าประคองจิตไว้ในความตั้งมั่นได้นานและพิจารณาอนิมิตตวิหารธรรมแล้วก็มีจิตน้อมไปในนิพพานคือความไม่เกิดอีกนะคะเรียกว่ามีจิตน้อมไปในนิพพานอันว่างเปล่าถูกต้องแล้วย่อมเห็นความเสื่อมไปวิหารธรรมนี้ชื่อว่าสุญญตวิหารธรรมเห็นไหมคะสรุปก็คือว่าเวลาที่ได้สังขารุปเปกขาญาณเนี่ยเวลาพิจารณาเห็นรูปแล้วก็จะวางเฉยในรูปนอกจากวางเฉยแล้วเนี่ยก็ไม่เข้าไปยึดมั่นรูปเมื่อไม่เข้าไปยึดมั่นรูปนะคะในเวลานั้นเนี่ยผู้ปฏิบัติก็จะนะคะก็จะไม่เข้าไปใส่ใจนะคะในนิมิตในร่างกายว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลแต่จะเห็นธาตุแท้ของร่างกายเลยว่ามันคือดินน้ำไฟลมเรียกว่าอนิมิตตวิหารนะคะมันคือดินน้ำไฟลมมันไม่มีตัวตนแต่เห็นความแท้จริงของความไม่ใช่เราในลูกตาในจมูกในหูเลยจะเห็นอย่างนั้นเลยพอเห็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยในเวลานั้นจิตของผู้ปฏิบัติที่เข้าถึงตรงนี้นี่วางเฉยในอารมณ์ตรงนี้ก็จะเกิดภาวะของความตั้งมั่นในจิตไม่หวั่นไหวฉะนั้นพอมีภาวะไม่หวั่นไหวตั้งมั่นในจิตตัวนี้แล้วนะคะก็พิจารณาเห็นว่าสภาพธรรมทุกอย่างเนี่ยแม้มีอยู่ก็ว่างเปล่าจากความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนเห็นไหมคะเนี่ยฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเข้าอยู่ในสุญญตวิหารธรรมแล้วจะไม่เห็นความเสื่อมนะคะต้องเห็นความเสื่อมเห็นความเสื่อมของรูปของเวทนาของสัญญาของสังขารของวิญญาณทั้งหมดจึงจะเป็นพระอริยบุคคลได้ฉะนั้นเวลาที่จะเห็นทั้งหมดใน5ขันธ์เนี่ยต้องเริ่มต้นจากรูปขันธ์ก่อนต้องเริ่มต้นจากรูปขันธ์ก่อนฉะนั้นเวลาที่จิตตั้งมั่นอย่างเดียวแล้วไม่สามารถที่จะมียานแทงตลอดเห็นความเสื่อมนะคะเห็นความสลายไปของรูปขันธ์ลักษณะอย่างนั้นท่านจะหลงเข้าไปในอรูปสัญญานะคะก็จะยังเป็นปุถุชนอยู่แต่ถ้าหากว่าท่านต้องเดินมรรคเพื่อที่จะเป็นพระอริยะเนี่ยท่านจะต้องนะคะเห็นความเสื่อมความสิ้นไปด้วยในขณะที่จิตตั้งมั่นเห็นความเสื่อมความสิ้นไปของร่างกายแล้วก็เห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยว่าการมีร่างกายเนี่ยที่มันไม่ใช่เราต้องมีคำว่าไม่ใช่เราอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นพอเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราอยู่ตลอดเวลาก็เห็นว่าการมีร่างกายนั้นเป็นภัยแล้วจิตก็ตั้งมั่นด้วยเนี่ยจึงจะเป็นการเห็นถูกและเข้าสู่ความเป็นพระอริยะได้นะคะไม่ใช่แช่อยู่กับความเฉยความว่างโดยที่ไม่ได้เห็นความเสื่อมความสิ้นไปโดยที่ไม่ได้เห็นเป็นภัยอย่างนั้นไม่ได้นะคะต้องฉะนั้นเวลาที่เห็นอย่างเนี้ยครบทีมแล้วนะคะเห็นครบทีมนี่ก็คือได้ทั้งสภาพธรรมที่สลายความเป็นตัวตนเรียกว่าอนิมิตตวิหารได้ทั้งจิตตั้งมั่นเวลาที่สลายความเป็นตัวตนแล้ววางเฉยในอารมณ์เรียกว่าอัปปนิหิตวิหารงั้นพอจิตตั้งมั่นวางเฉยในรูปไม่เข้าไปยึดมั่นรูปแล้วเนี่ยก็น้อมจิตไปสู่สภาพธรรมคือนิพพานที่ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นเพราะสภาพธรรมเหล่านั้นไม่มีตัวตนนะคะอย่างนี้เรียกว่าเข้าอยู่ในสุญญตวิหารนะคะแต่ในระหว่างที่อยู่ในสุญญตวิหารต้องเห็นความเสื่อมความสิ้นไปด้วยเน้นนะคะถ้าไม่เห็นความเสื่อมความสิ้นไปแล้วไปอยู่ในความว่างตัวนั้นเนี่ยเป็นการว่างผิดนะคะทีนี้ในหัวข้อถัดมานะคะ
พระโยคาวจรพิจารณาเห็นรูปนิมิตโดยความเป็นภัยก็คือเห็นเมื่อไหร่ที่ปรากฏนิมิตเนี่ยคือสิ่งที่มันปรากฏขึ้นมาฉะนั้นรูปนิมิตก็คือเห็นร่างกายปรากฏหรือเห็นวัตถุสิ่งของหรืออะไรที่เป็นรูปเนี่ยปรากฏพอเห็นปุ๊บก็เห็นโดยความเป็นภัยยังมีอยู่ รูปพวกนี้ยังมีอยู่ถือว่าเป็นภัยทั้งหมดทั้งสิ้นก็มีจิตน้อมไปในนิพพานอันไม่มีนิมิตก็คือไม่มีรูปนะคะเพราะว่ารูปเนี่ยมันมีความเสื่อมในนิพพานเนี่ยไม่มีความเสื่อมไม่มีรูปขันธ์ฉะนั้นเนี่ยเมื่อจิตเนี่ยพิจารณาเห็นความเสื่อมอย่างนี้ก็ถอนอะไรไม่เข้าไปยึดมั่นจึงชื่อว่าเพิกเฉยความเป็นไปแล้วก็คือไม่ว่าร่างกายมันจะเป็นอะไรก็ช่างมันแต่ก็จะเห็นความจริงอยู่เสมอว่ามันเน่าเปื่อยสลายไม่รู้เรื่องไม่ใช่เราก็คือเห็นกายปัสสัทธิคงที่นะคะเห็นกายปัสสัทธิคงที่อย่างเวลาอาจารย์ถวายทานเนี่ยนะคะจิตอาจารย์ไม่ได้ส่งออกเลยนะคะแม้อาจารย์จะมองไปข้างหน้าแบบนี้ตรงๆแต่จะเห็นกายคงที่เลยเห็นกายปัสสัทธิคงที่เลยเห็นไหมคะทำไมถึงเห็นกายปัสสัทธิคงที่เพราะเห็นแล้วว่าการส่งจิตออกไม่ใช่สิ่งที่เจริญไม่ใช่สิ่งที่เจริญของกุศลฉะนั้นการเห็นกายอยู่คงที่นั่นแหละเป็นสิ่งที่เจริญของกุศลในจิตโอเคไหมคะฉะนั้นเนี่ยภาวะเพิกเฉยเนี่ยจึงมีต่อพระอริยบุคคลทุกประเภทตั้งแต่พระโสดาบันพระสกทาคาพระอนาคานะคะแล้วก็พระอรหันต์ส่วนปุถุชนเนี่ยนะคะเฉยในสมาธิได้แต่พอออกจากสมาธิแล้วเฉยไม่ได้เห็นไหมคะเฉยไม่ได้ยังมีความฟุ้งอยู่ฉะนั้นเนี่ยยังมีความเสื่อมจากสภาพธรรมนั้นอยู่จึงเพิกเฉยไม่ได้แต่ถ้านะคะพิจารณาถูกต้องแล้วเนี่ยแม้ออกจากสมาธิแล้วก็ยังเข้าใหม่ได้ตลอดเวลาและยังมีอาการเพิกเฉยได้อยู่ตลอดและที่สำคัญต้องไม่มีเราเห็นไหมคะที่สำคัญต้องไม่มีเราและที่สำคัญที่สุดนะคะพระอริยบุคคลต้องมีความเมตตาอยู่เสมอและที่สำคัญอีก คือต้องเป็นผู้มีขันติด้วยมีความอดทนด้วยนะคะถึงจะบรรลุธรรมถ้าไม่มีขันติไม่มีความอดทนมีผัสสะอะไรกระทบปุ๊บก็ฟืบขึ้นมาเลยเนี่ยอาการอย่างนี้นะคะแม้เข้าสมาธิได้แล้วออกจากสมาธิก็ยังเป็นอยู่อาการอย่างนี้ชื่อว่ายังไม่หลุดพ้นจากกิเลสนะคะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยต้องระวังแม้เห็นตามความเป็นจริงแล้วที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะตนเองเคยเข้าอรูปโอ้โหเห็นกายเน่าเหมือนกันเห็นไม่ใช่เราเหมือนกันจิตตั้งมั่นก็เห็นเหมือนกันค่ะนะคะมีอุเบกขาอยู่ตั้งหลายเดือนเลยติดต่อกันแต่พอกระทบอารมณ์ปุ๊บโทสะมันพุ่งขึ้นปี๊ดเลยพอโทสะมันพุ่งขึ้นปี๊ดก็เลยรู้ว่าอ้าวเนี่ยความเฉยมันไม่ได้มาตรฐานนะเนี่ย มันจะมีกิเลสปรากฏขึ้นมาได้เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้มาตรฐานฉะนั้นในตรงเนี้ยก็เลยรู้ว่าเนี่ยการได้ของตัวเองนะเป็นการได้ที่ว่างเปล่าไม่เป็นการเข้าถึงธรรมอย่างถูกต้องการเข้าถึงธรรมอย่างถูกต้องเนี่ยจะสามารถสงบระงับจิตได้เห็นไหมคะจะสามารถสงบระงับจิตได้และจะไม่มีโทสะนะคะจะไม่มีโมหะพอมีปุ๊บจะถอนในทันทีเลยอันนี้คือภาวะก่อนเข้าสู่ความเป็นพระอริยะนะคะแต่พอเข้าเป็นพระอริยะแล้วเนี่ยยิ่งวางเฉยได้เลยนะคะยิ่งวางเฉยได้เลยสบายมากในตรงนั้นนะคะเนี่ยถ้าอาจารย์ไม่มีกิจของความเป็นอาจารย์เนี่ยคงไม่ได้พูดกับใครหรอกนะคะเพราะว่าไม่มีกิจที่ต้องพูดนะไม่มีกิจต้องดุหรือขนาบใครด้วยนะคะเพราะความเป็นอาจารย์เลยมีกิจต้องดุต้องขนาบต้องสอบถามนะคะต้องสอบทวนไต่ทวนนะคะทีนี้พอผู้ปฏิบัตินี้นะคะคำนึงถึงนิพพานอันเป็นที่ดับไม่มีนิมิตก็คือในนิพพานเนี่ยไม่มีร่างกายนะคะนอกจากไม่มีร่างกายแล้วไม่มีความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆด้วยเห็นไหมนอกจากไม่มีความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆไม่มีความทรงจำคือสัญญาด้วยแต่รู้ทุกอย่างแต่เห็นทุกอย่างนะคะแต่มีความสุขอย่างยิ่งแต่สุขนั้นไม่ใช่เวทนาขันธ์นะคะแต่นิพพานนั้นมีอยู่แต่ไม่มีร่างกายคือรูปแต่ไม่ใช่อรูปนะคะและในนิพพานนั้นนะคะไม่มีดินน้ำไฟลมด้วยแล้วไม่มีตัวยานด้วยนะในนิพพานเนี่ยไม่มียานไม่มีวิมุตติญาณทัศนะแต่มีความรู้ที่หาประมาณไม่ได้เป็นความใสเป็นความรู้ที่ไม่มีประมาณนะคะแทงตลอดโลกธาตุเลยแทงตลอดโลกธาตุเลยฉะนั้น
ในพระนิพพานตรงนี้นะคะผู้ปฏิบัติเนี่ยก็น้อมใจนะคะน้อมใจไปสู่การเข้าสมาบัติที่ชื่อว่าอนิมิตสมาบัติก็คือเข้าไปสู่อากาศว่างแต่อากาศว่างนั้นก็จะต้องเพ่งกายอยู่ตลอดว่ากายไม่ใช่เรานะคะฉะนั้นเวลาที่เพ่งกายอยู่ตลอดว่าไม่ใช่เรานะเวลาที่จะขึ้นตรงนั้นก็จะมีความเพียรในการประคับประคองจิตก็จะมีวิชานะคะต้องให้วิชาตัวนั้นเกิดอยู่ตลอดฉะนั้นไม่ใช่ว่าเข้าอันนี้มิตตสมาบัติแล้วจะไม่มีวิชาจะไม่มีความรู้ไม่ใช่นะคะเวลาเข้าเนี่ยต้องมีวิชาความรู้ตลอดจึงจะวางเฉยในสภาวะที่มีอยู่ในปัจจุบันนั้นได้นะคะฉะนั้นพอผู้ปฏิบัติเนี่ยเข้าอนิมิตตสมาบัติก็พิจารณาเห็นนะเข้าสมาบัติไปแล้วเข้าสู่ภาวะที่ไม่มีตัวตนไปแล้วนะคะไม่มีตัวตนในตาหูจมูกลิ้นไม่มีตัวตนในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเข้าไปได้แล้วแล้วก็ยังพิจารณาต่อเห็นไหมเข้าได้แล้วยังไม่หยุดยังพิจารณาต่อคือพิจารณาเห็นตัณหาอันเป็นที่ตั้งแห่งรูปโดยความเป็นภัยคือพิจารณาเห็นว่าเนี่ยมันมีตัณหานะมันจึงเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในร่างกายในรูปมันมีตัณหานะมันจึงเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในเวทนามันมีตัณหานะมันจึงเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสัญญามันมีตัณหานะมันจึงเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสังขารเห็นไหมคะฉะนั้นเนี่ยพอมีตัณหาอย่างนี้ยังมีความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์อย่างนี้นะคะผู้ปฏิบัติก็จะรู้ว่าเนี่ยผู้ที่เข้าไม่ถึงเพราะอะไรเพราะเขาไม่สามารถที่จะเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นแบบนี้เขาจึงยังยึดมั่นอยู่ฉะนั้นอริยบุคคลกับปุถุชนก็จะแตกต่างกันตรงการเห็นสภาพธรรมนี่แหละนะคะเพราะว่าอริยบุคคลจะเห็นขันธ์ห้าด้วยนะจะเห็นขันธ์ห้าด้วยโดยความเป็นภัยนั้นพอเห็นขันธ์ห้าโดยความเป็นภัยก็จะมีจิตน้อมไปในนิพพานอันไม่มีที่ตั้งนะคะพอจิตน้อมไปนะตอนนั้นก็เกิดภาวะความวางเฉยนะพอพิจารณาตัณหาแล้วเนี่ยก็กลับมาเกิดความตั้งมั่นในจิตเรียกว่าวางเฉยนะคะตรงอาการวางเฉยตรงนี้เรียกว่าเพิกเฉยเป็นไปอาการเพิกเฉยเป็นไปอาการนี้เรียกว่าสังขารูปเปกขายานนะคะคือพิจารณาเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยแล้ววางเฉยและจิตตั้งมั่นขึ้นแล้ววางเฉยถ้าจิตไม่ตั้งมั่นวางเฉยไม่ได้เห็นไหมคะแต่อริยบุคคลเนี่ยวางเฉยได้แม้กระทั่งเวลาออกจากสมาธิแล้วแต่ปุถุชนเนี่ยออกจากสมาธิแล้วถ้าเสื่อมก็วางเฉยไม่ได้เห็นไหมคะเนี่ยมันต่างกันอยู่ตรงนี้ฉะนั้นเนี่ยในเวลาที่เพิกเฉยได้เนี่ยในเวลานั้นนะคะชื่อว่าเข้าสู่อัปปนิหิตาวิหารธรรมคือจิตเนี่ยมีความตั้งมั่นอยู่นะวิหารก็คือที่อยู่นะคะอัปปนิหิตาคือความมั่นคงเข้าไปสู่ความมั่นคงในภายในนะคะในเวลานั้นเมื่อเข้าไปสู่ความมั่นคงในภายในไม่ใช่นั่งเฉยแหลกลานไม่ใช่นะคะก็เกิดภาวะคำนึงถึงนิพพานอันเป็นที่ดับฉะนั้นในเวลานั้นพอเข้ามาจิตตั้งมั่นก็รู้ว่ากิเลสยังอยู่หรือกิเลสหมดไปก็มาสำรวจตัวเองก็รู้ว่าเนี่ยกิเลสยังไม่หมดถ้ากิเลสยังไม่หมดทำเนี่ยก็น้อมใจไปสู่นิพพานอันเป็นที่ดับฉะนั้นขณะที่น้อมใจไปสู่นิพพานอันเป็นที่ดับก็พิจารณานิพพานว่านิพพานนั้นไม่มีรูปนิพพานนั้นไม่มีเวทนานิพพานนั้นไม่มีสัญญาไม่มีสังขารไม่มีวิญญาณไม่มีที่ตั้งอะไรเลยณตอนนั้นยังไม่ได้เข้านิพพานหรอกแต่พิจารณานิพพานว่ามันไม่มีอะไรบ้างตามปริยัติตามการศึกษาที่เคยได้ยินได้ฟังมานะคะฉะนั้นพอพิจารณาอย่างนี้แล้วก็รู้ว่านิพพานเนี่ยเป็นที่ดับนิพพานเนี่ยไม่มีที่ตั้งรูปนะคะพอรู้ว่านิพพานไม่มีตั้งรูปตอนนั้นตัวเองเห็นอะไรอยู่คะเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นภัยอยู่ทีนี้พอเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นภัยอยู่เป็นไงพิจารณาเห็นนิพพานเป็นที่ดับเป็นที่ปลอดภัยจิตจะพุ่งไปไหมคะพุ่งไปญาณก็จะพุ่งไปก็จะน้อมไปเลยนะก็จะน้อมไปเข้าสมาบัตินะจิตก็จะตั้งมั่นมากขึ้นก็คือปล่อยอาการที่เข้าไปยึดในรูปเวทนาสัญญาสังขารนั้นได้นะคะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มาถึงตรงนี้เนี่ยผู้ที่จะเป็นพระอริยบุคคลจะต้องเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างชัดเจนและเห็นในขณะนั้นนั่นแหละนะคะทีนี้จะเห็นได้เนี่ยญาณจะต้องบริสุทธิ์ถ้าญาณไม่บริสุทธิ์ก็เห็นไม่ได้เห็นไหมคะแล้วญาณจะบริสุทธิ์ได้ยังไงล่ะนี่สำคัญ
ญาณจะบริสุทธิ์ได้ก็ต่อเมื่อคุณมีปริยัติเป็นที่พึ่งพาอาศัยเป็นหลักของการปฏิบัติฉะนั้นท่านต้องเรียนนะเรียนพุทธพจน์ให้ถูกต้องอย่างหลักสูตรครูปี 1เนี่ยเห็นไหมคะอาจารย์เรียบเรียงมาอย่างถูกต้องเลยเป็นสภาวะตามลำดับที่พระอริยบุคคลต้องเห็นอาจารย์ถึงบอกว่าเรียนไปเถอะไม่ได้เข้านิพพานในชาตินี้ชาติต่อไปท่านต้องได้เข้าแน่ๆเพราะท่านเรียนถูกหลักการนะและที่สำคัญถ้าเรียนถูกเนี่ยวันเดียวครึ่งวันก็สามารถที่จะเข้าถึงสภาพธรรมนั้นได้โดยไม่ต้องรอ3 วัน 7 วัน3 ปี 7 ปี3 เดือน 7 เดือนแต่ถ้าท่านเรียนอย่างไม่ถูกต้องเนี่ยต่อให้ท่านมุ่งมั่นอยู่แค่ไหน5 ปี10 ปี20 ปี30 ปีท่านก็จะไม่เข้าถึงเห็นไหมคะท่านก็จะไม่มีสิทธิ์เข้าถึงเพราะอะไรเพราะท่านไม่มีธรรมที่จะไปเป็นหลักให้เรียกว่าสัญญาที่เกิดจากปริยัติดับไปแล้วสัจจสัญญาจึงเกิดขึ้นคือสุตตมยญาณจะไม่เข้าไปเตือนนะตรงนั้นเนี่ยคือความอาภัพของปุถุชนหรือบุคคลที่ไม่ฟังธรรมไม่มีสุตตะนะคะไม่ฟังธรรมไม่ศึกษาธรรมอย่างถูกต้องนะต้องบอกว่าถูกต้องด้วยนะต้องเป็นอย่างนี้นะคะฉะนั้นเนี่ยพอผู้ปฏิบัติเนี่ยเข้าไปสู่อัปปนิหิตวิหารธรรมคือจิตตั้งมั่นอย่างไม่หวั่นไหวแล้วนะคะก็พิจารณาเห็นความถือมั่นก็คืออาการที่ยังยึดว่ารูปเนี่ยนะคะถือมั่นว่ารูปเป็นภัยพิจารณาถึงความถือมั่นว่าเวทนายึดมั่นในอารมณ์ความรู้สึกสุขทุกข์เนี่ยว่าเป็นภัยพิจารณาถึงความถือมั่นว่าการยังยึดสัญญายังเป็นภัยการยังยึดสังขารยังเป็นภัยการยังยึดวิญญาณยังเป็นภัยนะคะยึดตัวผู้รู้ก็เป็นภัยนี่สำคัญนะอันนี้สำคัญเพราะอะไรเพราะอาจารย์เจอลูกศิษย์มาหลายคนลูกศิษย์มาหลายคนนี่คืออะไรเข้าไปจนกระทั่งเห็นนะคะเห็นขันธ์ในบางส่วนแล้วแต่ว่าไปยึดในอะไรล่ะไปยึดมั่นในตัวผู้รู้คือญาณทัศนะตัวนั้นอยู่ก็กลายเป็นคนมีโทสะมากขี้น้อยใจขี้โกรธแล้วก็ไม่รู้ตัวเองว่าน้อยใจขี้โกรธด้วยเป็นอย่างเงี้ยสำคัญมากนะคะสาเหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะว่าเวลาปฏิบัติมีความจดจ่อมากไปมีความตั้งมั่นมากไปแล้วทำจิตให้ตั้งมั่นให้ได้ตามอารมณ์เสร็จแล้วเนี่ยก็กลายเป็นผู้จ้องผู้ดูทีนี้พอกลายเป็นผู้จ้องผู้ดูนะเวลานั้นกำลังสะสมอาสวะคือความเข้าไปยึดมั่นในผู้เห็นผู้ดูทีนี้พอยึดมั่นว่าเป็นผู้เห็นผู้ดูออกจากการปฏิบัติก็ยังเป็นเรานี้พอเป็นเราจิตมันหยาบกระด้างเวลาจิตมันหยาบกระด้างมันก็ไม่เห็นภัยตรงนี้เห็นไหมคะฉะนั้นเนี่ยสำคัญจะต้องเป็นผู้ที่นะคะระมัดระวังเวลาปฏิบัติจะต้องประคองจิตให้ถูกต้องและไม่เป็นเราเฝ้าดูถ้าเป็นเราเฝ้าดูมันจะไปไม่ถึงไหนนะคะมันจะตกค้างอยู่จนกว่าจะบริสุทธิ์จริงๆจึงจะผ่านไปได้นะคะฉะนั้นถ้าไม่เป็นเราเฝ้าดูก็จะไม่มีอาการยึดมั่นถือมั่นเมื่อไม่มีอาการยึดมั่นถือมั่นก็จะน้อมไปในนิพพานอันว่างเปล่าเห็นไหมคะเมื่อน้อมไปนิพพานอันว่างเปล่าก็เพิกเฉยก็คือวางเฉยในอารมณ์ทุกอย่างว่าไม่ใช่เราก็คำนึงถึงนิพพานอันเป็นที่ดับเป็นที่ว่างเปล่าก็เข้าสมาบัติที่ชื่อว่าสุญญตสมาบัติเห็นไหมคะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฟังอาจารย์เข้าใจกันบ้างหรือเปล่านะอาจารย์นี่ก็บรรยายแบบฟังชาวบ้านเขาเลยว่าเขาใส่ใจหรือไม่ใส่ใจคือมันมีอย่างนี้มันมีคนที่เคยบอกอาจารย์ว่าอาจารย์บรรยายธรรมฉันลึกฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่เข้าใจแต่อาจารย์ก็ยังดื้อที่จะบรรยายแบบนี้อยู่โดยที่ไม่ได้ย้อนกลับไปเพื่อที่จะให้เขาเข้าใจตรงนี้ต้องขออภัยจริงๆนะคะเพราะอาจารย์เห็นความสำคัญว่าบุคคลที่จะหลุดพ้นเนี่ยถ้าเขามีนะคะถ้าเขามีจิตที่น้อมไปสู่นิพพานในชาติก่อนแต่มันตกค้างอยู่ครั้งเนี้ยเขามาได้ยินได้ฟังและบุญวาสนาบารมีเขาเต็มเปี่ยมแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะเข้านิพพานได้เลยเขาจะทำที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ได้เขาจะกระทำให้แจ้งซึ่งอริยสัจจะได้อาจารย์เห็นการเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเป็นภัยอาจารย์จึงปรารถนานะคะสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุดส่วนนะคะธรรมะที่แบบว่ายังไม่ลึกขนาดนี้ก็รอฟังตอนถวายทานเอาดีไหมคะนะตามนั้นนะค่ะ
ส่วนนักเรียนครูแปลบาลีในวันนี้นะคะ ถ้าอาจารย์ไม่ได้เข้า เดี๋ยวอาจารย์ก็จะแจ้งก่อนช่วง 6 โมงเย็น แต่ถ้าอาจารย์ได้เข้าสอนนะคะ ก็เวลาเดิม ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ ก็วันนี้ตอนนี้ผู้ปฏิบัติธรรมที่เข้าคอร์สอานาปานสติก็ทยอยกันมาแล้ว อาจารย์ต้องพักเบรกเพียงเท่านี้ก่อนนะคะกราบนมัสการลาพระคุณเจ้าพระภิกษุสามเณรทุกรูปด้วยความเคารพอย่างยิ่งเจ้าค่ะ แล้วก็สวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สาธุสาธุค่ะ สวัสดีค่ะ